เป็นนอนั่งดินเด้ต่อจานผ่านอยู่เสียโอ้ดินไหมคุณทั้งซุ่มทั้งลมสวัสดีค่ะมาพอกันอีกแล้วกับยายลำสวัสดีครับหาหน่อไม้ครับพี่น้องวันนี้เขาป้านี่ครับเห็นแล้วครับหาเอาเลยครับนี่หน่อไม้หวกครับเป็นน้อนึงหน่อไม้หวกกำลังงามครับ3 หน่อแรกครับมันครับวันนี้ ไปถ่ายไปเบิ้งยายล้ำครับเป็นไดครับพอแล้วครับหน่อไม้หวก2 หน่อครับแต่น้องไม่เผานอนนี่ในไหนเปล่าออกได้บ่โอ้ยที่มันอยากออกเนาะไอ้ไหนปันได้กะหมุนออก2 หน่อขุดเอาครับเขา โอ้ขุดลูกแวงล่างได้หลายอยู่ครับนี่อ้วนกูต้องมากกับอ้วนดีอยู่เบิ่งก่อนนี้ครับหลายหน่ออยู่เลยนี่3 นอโอ้นั่นเด็ดนอหนึ่งนอขุดไหมเอาหินออกมันก็นอหน่อยแบบนี้ครับขัดเอานอเดียวนี่โอ้ยขาดตัวเจ้าแม่ฟังเลยงัดเอาหุ่นแบบนี้ครับเพียก้มกลัวเลยลูกถางก่อนเห็นนี่ไงนี่กอได้ครับนี่หมุนออกค่ะน้ำตัง2 หน่อเกิดคูได้ครับเป็นนอนั่งดินเด้ต่อจานผ่านอยู่เสียเบื้องนอนี่ครับเกิดอยู่ถึงกอเลยครับทั้งก่อแต่ว่าเป็นดินลมเด้ดูขนาดเห็นแต่หยอดดินเนี่ย
เห็นตะกายขึ้นมากครับพุดบ้างครับโอ้ข้างล่างแต่เงาอยู่ครับหน่อไม้ต้นนี่ก็ได้เจ้าปวดเบิ่งนอนนี่กันแต่ต้มหวานแท้โอ้ยต้มหวานต้นซ้ำนี่ไปไล่ใดล่ะอันนี้เฮาสองนอนี่เฮาก็ถมใบคือเก่าเอารอบลุ้นเฮ้ยคาเชียมาเป็นหน่อไม้ละนี่เอาขึ้นได้ซ้ำใดป้าบ่เห็นนอนนี่แล้วบ้างเนี่ยบ่เห็น นี่ครับ 3 นอครับมึงนี่ เว้ยมันจะถึกบนฟางตีเกินโอ้มีตัวเจ้า เดี๋ยวเบิ่งครับ ออกมาฟังนี่ก็งามๆขุดเอาเกินเป็นอ่อนๆอยู่เหมือนไหนจ้ะดูหน่อใหม่ไหมเว้ยขาตัวเก่าโอ้ดินไหมเว้ยทั้งซุ่มทั้งลมเลี้ยงกันเลยครับ อุ้ยอุ้ย ข้างล่างตรงนี้ อุ้ยเจ้าจักเนาะแต่ห้ามบ่เอา3 เนาะ นี่เบิ่งนอนนิดหน่อยกำลังขึ้นครับนี่ อ่อนๆดิน่ะ
ไปต้มกระแซบแต่ว่ายายล้ำบ่เอานอนนี่แมงฝนตกใส่หลับซุ่มดีน้ำใหม่ก็อ่อน เบิ้งพี่น้องกำลังขึ้นครับมองหัวงามๆเลยครับนอแดงนอนี่เป็นสีแดงอุ้ยจับแห้งโพดไปถือก้อนหินวันนี้เสื้อลายก็ได้งอกคุดครับ น้ำใหม่มันก็ออก ว่าก็อ้อนดีนะครับนี่แหละครับอ้อนๆแบบนี้แหละครับสิอ้วยแล้วครับพี่น้องวันนี้ก็อากาศครึมๆครับครึมๆดีครับบ่แดดร้อนนะครับ ไปหลายเหล่านี้ล่ะพูดนะ สีเต็มยามแล้วครับ แต่นอนน้องงาม ไปเบิ้งครับ ๆขาวๆนี่แต่นอน เน้นนออ่อนๆขาวๆเลยครับหมานด้วยครับมื้อนี้ข้างในก็สิพากันออกแล้วครับเว้ยแล้ววันนี้ก็ซับนอนั่งดินรัวๆครับวันนี้ครับยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ยายล่ำไปนะครับฝากกันไหมคลิปหน้าครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ สวัสดีค่ะสิพามาเอาน้ำใหม่เรื่อยๆแล้วพี่น้องฝนตกแล้ว ยามหนึงครับวันนี้ นักเติบอยู่เด้